บนโซเชียลแชร์ข้อความเตือนให้หมั่นตรวจเช็คน้ำมันเบรกเนื่องจากน้ำมันเบรกมีอายุการใช้งานสามารถเสื่อมสภาพได้ชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทเดินทางไปสอบถามกับนักทดสอบและผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยียานยนต์วิธีการตรวจสอบน้ำมันเบรกที่เขาแชร์กันนี้ใช้ได้จริงไหมครับจริงครับในกลุ่มน้ำมันเบรกคุณภาพสูงในรถยุคใหม่ปัจจุบันอาจจะยืดได้ถึง 60,000 ถึง 3 ปีแต่ในรถยุคก่อนหรือว่ารถใช้งานในกลุ่มรถธรรมดาทั่วไปก็จะอยู่ในระดับประมาณ 2 ปีถึง 40,000 กิโลซึ่งเราจะแยกว่าแล้วฉันเป็นรถยุคไหนล่ะในคู่มือประจำรถจะมีระบุอยู่ว่าในช่วงเวลาไหนที่จะต้องมีการเปลี่ยนถ่ายจำเป็นต้องตรวจทุกๆ 10,000 กิโลเมตรไหมครับจริงอีกเหมือนกันน้ำมันเบรกมีอยู่ 3 ประเภทด้วยกันในสารเคมีตั้งต้นในกลุ่มยุคเก่าก็จะมีค่าในการทนความร้อนระดับหนึ่งในกลุ่มกลางก็ยังมีน้ำมันเบรกที่เป็นน้ำมันจากพื้นฐานของน้ำมันธรรมชาติอยู่และล่าสุดก็จะเป็นน้ำมันเบรกกลุ่มคุณภาพสูงซึ่งผ่านการสกัดพิเศษมาจากสารในกลุ่มประเภทของซิลิโคนซึ่ง2กลุ่มแรกนี้เนี่ยจะมีความเป็นกรดสูงจะเห็นว่าในยุคก่อนบอกว่าเอาน้ำมันเบรกราดสีแล้วก็เกิดสีบวมพองแต่น้ำมันเบรกยุคใหม่ที่คุณภาพสูงเราสังเกตได้จากค่าดอทถ้าเกิดดอทแล้วก็มีตัวเลขต่อท้ายด้วยตัวเลขสูงถึงดอท5 5.1 ในปัจจุบันก็จะสามารถทนความร้อนได้ในระดับประมาณ290ถึง300องศาน้ำมันเบรกในค่าเริ่มต้นที่ดอท3ก็จะอยู่ในช่วงประมาณ180ถึง200องศาเวลาที่เราใช้งานน้ำมันเบรกไปเจ้าน้ำมันเบรกเนี่ยจะมีคุณสมบัติในการต้านทานการเกิดการเดือดเกิดฟองหากปล่อยให้น้ำมันเบรกเสื่อมสภาพจะเป็นยังไงล่ะครับเวลาที่เรากดแป้นเบรกลงไปน้ำมันเบรกจะเป็นตัวส่งแรงดันไปกดที่ตัวผ้าเบรกเพื่อให้ผ้าเบรกหยุดลดความร้อนจากการเบรกระหว่างจานดิสหรือว่าดัมถูกส่งกลับมาที่น้ำมันเบรกเหมือนกันถ้าน้ำมันเบรกเกิดฟองการส่งแรงดันไปก็จะหายไปช่วงๆจะรู้สึกได้ว่าแป้นจะลึกหายไปเลยเหมือนอาการที่เขาบอกว่าเบรกแตกคล้ายๆกับท่อในระบบเบรกนั้นแตกรั่วแต่จริงๆแล้วมันเกิดจากฟองอากาศยกตัวอย่างถ้าเกิดเราใช้น้ำมันเบรกคุณภาพสูงในช่วงที่น้ำมันใหม่ไม่มีความชื้นมันสามารถที่จะทนความร้อนได้ระดับ300องศาแต่เมื่อมีความชื้นสะสมเข้าไปในระบบถูกใช้งานเกินกว่า2ปีไปแล้วอุณหภูมิที่มันทนสูงสุดเหลือเพียง180องศาเท่ากับน้ำมันเบรกดอท3ในยุค20ปีที่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นความเสี่ยงที่มันจะทำให้คุณเกิดอุบัติเหตุหรือว่าการทำงานกับระบบช่วยการทรงตัวที่ต้องใช้ระบบเบรกในการควบคุมมีประสิทธิภาพลดลงน้ำมันเบรกเสื่อมสภาพสังเกตยังไงครับรถเก่าๆ10-20 ปีในยุคนั้นเนี่ยจะมีน้ำมันอยู่แค่ประมาณดอท3ถึงดอท4ยังเป็นน้ำมันเบรกที่มีคุณสมบัติที่เป็นกรดอยู่ถ้าเกิดสังเกตด้วยตาในรถยุคเก่าจะเห็นว่าสีของน้ำมันเบรกเนี่ยจะเริ่มเข้มขึ้นเรื่อยๆนั่นก็เพราะว่าในกลุ่มน้ำมันปิโตรเลียมมันสามารถที่จะไปกัดตัวชุดยางซีนยางในอุปกรณ์ต่างๆภายในระบบได้แล้วรถยุคใหม่ล่ะครับรถยุคใหม่จะใช้วิธีสังเกตแบบนี้ยากแล้วเพราะว่าสีเปลี่ยนน้อยมากแต่ว่าความจริงแล้วตัวน้ำมันเบรกเนี่ยจะมีคุณสมบัติในการต้านทานหรือว่าทนความร้อนได้ดีก็จริงแต่ก็มีอีกหนึ่งคุณสมบัติของเขานั่นก็คือดูดความชื้นเก่งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผ่านอายุการใช้งานประมาณสัก2ปีไปแล้วขึ้นปีที่3ผ่านหน้าฝนก่อนเราก็ควรจะเปลี่ยนดังนั้นสรุปแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงครับจริงเลยครับควรแชร์ต่อมันเช็คอุปกรณ์ตามระยะมาตรฐานจะช่วยให้การเดินทางปลอดภัยนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์จะให้คิดก่อนแชร์สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์